สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมภาคใจไฟกันนะครับเป็นชุดบอร์ด power นะครับ power ของเครื่องไม่แน่ใจว่าเครื่องอะไรนะครับเพราะติดต่อพูดคุยผมก็ดันลืมซะละเป็นชุดมอเตอร์นะครับคอนโทรลมอเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละก็เราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือไฟเข้านะก็คือลายแล้วก็นิวตันนะครับแล้วก็มีฟิลนะครับมีฟิล220โวลต์นะครับแล้วก็ชุดนี่นะครับก็ต่อมาด้านนี้นะต่อมาด้านนี้แล้วก็ส่งมาตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะเป็นคาปาซิเตอร์ C 400โวลต์นะครับแล้วตัวนี้ก็เป็น L นะครับเป็น L นะไม่ใช่ตัวด้านทานนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็เป็น L อีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ที่เราเห็นไอ้เจ้าตัวเหลืองๆตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับเป็นหม้อแปลงสวิตชิ่งหรือว่าหม้อแปลงความถี่สูงนั่นเองนะครับแล้วก็มี IC นะครับ IC ตัวนี้ก็น่าจะเป็น IC switching นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะดูอีกทีนึงว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็น Opto นะครับ Opto PC 817โดยประมาณนั้นนะครับเจ้าตัว Opto จะทำหน้าที่อะไรก็อย่างเช่นเราจ่ายไฟนะครับจ่ายแรงๆเข้ามานะครับ220โวลต์มาด้านนี้นะครับแล้วก็จะผ่านวงจรไดโอดบิดนะครับไดโอดบิดเรามองตรงนี้ไม่เห็นนะก็น่าจะอยู่ด้านหลังนะครับคราวนี้ด้านหลังจะมี1 2 3นะครับไดโอดบิดจะมีทั้งหมดอยู่4ตัวนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่4นะก็ไดโอดพวกนี้นะครับก็จะทำหน้าที่แปลงแรงดันหรือว่าแปลงไฟบ้านนะครับ220โวลต์นะครับแล้วก็เรียงกระแสนะครับเขาเรียกว่าการเรคติฟายนะเรียงกระแสให้เป็นไฟกระแสตรงนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก310โวลต์320โวลต์นะครับเมื่อเรคติฟายเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะทำให้เรียบขึ้นด้วยการฟิลเตอร์หรือว่าการกรองนะครับก็จะมาเก็บที่ตัวคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับ C 450โวลต์หรือว่า400โวลต์นะครับเมื่อเราวัดตรงขั้ว C ขั้วบวกลบตรงนี้นะครับก็จะได้อยู่ที่แรงดันประมาณสัก320โวลต์โดยประมาณนี้นะครับจากนั้นครับไฟก็จะวิ่งผ่านมาที่ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัว L นะครับตัว L นะ L นี่ก็จะช่วยในการเหนี่ยวนำแล้วก็ลดการกระชากด้วยนะครับก็จะวิ่งเข้ามาที่เจ้าตัวหม้อแปลงสวิตชิ่งก่อนนะครับจากหม้อแปลงสวิตชิ่งนี่ก็จะส่งแรงดันมาที่เจ้าตัว IC ตัวนี้นะครับโดยหลักการนะตัวนี้จะเป็นลักษณะไฟแบ็กคอนเวอร์เตอร์นะครับซึ่งจะเป็นสวิตชิ่งพื้นฐานนะครับที่เราพบเห็นได้บ่อยเพราะว่าใช้กำลังงานใช้แรงดันไม่ค่อยเยอะมากนะครับ5 วัตต์ 10 วัตต์ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะประกอบง่ายนะครับเมื่อเจ้าตัว IC เนี่ยได้รับแรงดันแล้วนะครับได้รับไฟนี่ประมาณสัก320โวลต์หรือว่าไฟ300โวลต์นั่นเองนะครับส่วนมากเราก็จะเรียกง่ายๆว่าเป็นไฟ300โวลต์เขาก็จะทำหน้าที่สวิตชิ่งหรือว่าสลับนะครับเป็นสวิตช์เปิดปิดนะซึ่งในตัว IC ตัวเนี้ยจะประกอบไปด้วยอาจจะเป็น power MOSFET นะครับแล้วก็มีวงจรอีกเยอะแยะมากมายนะครับทั้งวงจรกำเนิดสัญญาณพันวงจรควบคุมแรงดันแล้วก็ตรวจจับกระแสนะครับกระแสเกินกระแสสูงอะไรงี้ under over ก็จะอยู่ใน IC ตัวนี้นะครับทั้งหมดนี้ประมาณนี้นะจากนั้นครับเมื่อสวิตชิ่งได้เรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะส่งแรงดันออกมานะครับออกมาทางฝั่งนี้ซึ่งตรงนี้ก็เราจะเรียกเป็นลักษณะกาวเย็นแล้วนะครับหรือว่าเป็นชุดเอาท์พุตนะครับส่วนด้านนี้ก็อาจจะเป็นกาวร้อนนะครับกาวเย็นกาวร้อนที่ต่างกันยังไงนะครับก็บางทีก็ใช้คำว่า hot บางทีก็ใช้คำว่า cool นะครับหรือไม่ก็ใช้คำว่า primary กับ secondary นะครับก็ถ้าตามบ้านเราเรียกภาษาบ้านเราเรียกกันนะครับก็จะเป็นกาวร้อนคือจับแล้วตายอะไรประมาณนี้กับจับแล้วจะมีอันตรายจะดูดเราได้นะครับส่วนกาวเย็นนี่จับแล้วก็จะดูดเหมือนกันนะครับถ้าแรงดันสูงก็ดูดเหมือนกันแต่ว่าก็จะปลอดภัยกว่านะครับสำหรับผู้ใช้งานก็เขาเรียกว่าเป็นกาวร้อนกาวเย็นไปนะครับส่วนจะแยกกาวร้อนกาวเย็นนี่ก็จะแยกด้วยออปโต้ตัวนี้นะครับออปโต้ตัวนี้ก็จะทำการแยกกาวร้อนกาวเย็นออกนะครับแล้วก็มีหม้อแปลงสวิตชิ่งตัวนี้เมื่อเขาสวิตช์ไฟ300นะครับไฟ300ก็จะถูกสวิตช์ด้วยเจ้าตัว IC ตัวนี้นะครับแล้วก็ไหลครบวงจรไปนะครับเมื่อเขาไหลครบในส่วนหนึ่งกระบวนการหนึ่งรอบหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีแรงดันส่งออกมาด้านนี้ครับก็จะถูกเหนี่ยวนำผ่านหม้อแปลงตัวนี้นะครับหม้อแปลงความถี่สูงก็จะส่งแรงดันออกมาส่งมากหรือน้อยขนาดเท่าไหร่จะอยู่ที่หม้อแปลงเขาจะพันหม้อแปลงให้มีขดมากหรือขดน้อยนะครับถ้าไฟเข้ามากแล้วออกน้อยก็จะพันหม้อแปลงขดน้อยลงมานะครับก็ตัวนี้300โวลต์เข้า300โวลต์อาจจะออกสักประมาณสัก15-16โวลต์นะครับ
เพื่อไปเปิดให้รีเลย์ทำงานหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาจะใช้งานนะครับซึ่งตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้ไฟ5โวลต์นะจากไฟ300โวลต์ตรงนี้เขาจะลดแรงดันลงมาให้เหลือ5โวลต์ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัว5โวลต์นี่อยู่ตรงไหนนะครับหรืออาจจะเป็น IC 7805หรืออาจจะใช้ซีเนอร์ไดโอดก็ได้นะครับเนี่ยเป็นซีเนอร์5โวลต์ก็ได้ก็แล้วแต่เขาจะออกแบบมานะครับแล้วเราก็จะได้5โวลต์5โวลต์นี่จะส่งไปเลี้ยงอะไรแน่นอนครับต้องส่งไปเลี้ยง MCU หรือ IC Microcontroller ที่ต่อไปที่คอนเนคเตอร์จุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเจ้าของเนี่ยเขารายงานว่าเจ้าตัวบอร์ดคอนโทรลเนี่ยใช้งานได้นะครับเพราะว่าได้ดูคลิปผมในหลายคลิปเนี่ยผมก็จะพาทดสอบว่าเอาไฟ5โวลต์ป้อนจากแรงจ่ายจากทุกท่านอื่นนะครับป้อนเข้าไปซึ่งเขาก็บอกว่ามีไฟติดมีอะไรติดนะครับประมาณนี้นะแต่ว่าวัดแรงดันไฟตรงนี้แล้วไม่ได้5โวลต์ผมก็เลยว่าไม่ลองเปลี่ยน IC ดูเจ้าของก็เลยว่าไม่กล้าเปลี่ยนเพราะว่าไม่ได้เป็นช่างขนาดนั้นก็เลยไม่กล้าทำนะครับก็เลยโอเคส่งมาแล้วกันนะครับผมก็จะมาศึกษาดูหน่อยนะครับก็เดี๋ยวเราไล่วงจรในเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นผมก็พาไล่วงจรแล้วนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเปิดดู IC แล้วก็ดูตัววงจรกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการวิเคราะห์ยังไงแล้วว่าขาไหนเป็นขาไหนด้วยนะครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมเปิดดูเบอร์ IC เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้เห็นเป็นเบอร์ Viper 17นะครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับก็ IC ตัวนี้จะมี2แพ็กเกจนะครับลักษณะตัวใหญ่แล้วก็ลักษณะเป็น SMD นะครับลักษณะนี้นะซึ่งเขาก็จะบอกขาบอกอะไรมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นวงจรทั่วไปนะครับก็เราใช้อ้างอิงใช้วงจรนี้อ้างอิงได้เลยโดยประมาณนี้นะครับก็ดูจากลักษณะวงจรตรงนี้ครับแรงดันเข้ามานะประมาณ300โวลต์นะครับเขาก็ตัดต่อเลยนะครับตรงนี้แรงดันเข้ามา300โวลต์ผ่านหม้อแปลงนะครับก็จะผ่านตัวนี้นะครับจากนั้นเนี่ยก็จะออกจากหม้อแปลงเนี่ยก็จะเข้ามาที่ขาเดน2ขาตรงนี้นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าขาไหนนะเราก็จะมีถ้าดูตามรูปนะตรงนี้ก็จะเป็นขาว่างๆตรงนี้ครับน่าจะเป็นขานี้แหละนะครับอันนี้ขา BR นะครับอันนี้ก็ขาเดนนะไฟน่าจะเข้า2ขานี้นะครับจากนั้นก็จะมีไฟเลี้ยง VDD นะครับเนี่ยเป็นชุดที่2นะอันนี้เป็นชุดที่2มานะครับแล้วก็ FB ก็น่าจะเป็นฟีดแบ็กนะครับเนี่ยตรงนี้มาจาก Opto สัญลักษณ์ตรงนี้เป็น Opto นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีซีเนอร์อันนี้เป็นชุดป้อนกลับของเขานะครับเวลาที่เขาทำไฟออกมาได้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณในวงจรเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณสัก16โวลต์โดยประมาณนี้นะครับเขาก็จะเอา16โวลต์ตัวนี้ป้อนกลับมาที่ Opto อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้นะครับวงจรจริงนะแล้วก็กลับมาที่ IC ตัวนี้นะครับแล้วก็จะวนอยู่ประมาณนี้นะครับตรงนี้นะตรงนั้นเขาก็จะบอกรายละเอียดว่าเป็น IC แบบไหนยังไงนะครับหลักๆเราดูรูปนี้เราก็พอที่จะอนุมานได้นะครับว่าไฟเข้าไฟออกอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้ไฟเข้าอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราวัดเราก็ต้องวัดตรงนี้เลยว่าตรงนี้มีไฟ300โวลต์จริงไหมถ้ามี300โวลต์แล้วนี่ก็แสดงว่าเขาอาจจะได้รับไฟแล้วได้ทำงานแล้วตรงนี้ล่ะตรงนี้ได้ไฟไหมนะครับถ้ามีครบหมดอะไรเงี้ยก็แสดงว่า IC อาจจะมีปัญหาเราก็ต้องเปลี่ยน IC นะครับประมาณนี้นะเราก็ไล่ดูครับว่ามีอะไรให้เราได้ศึกษาบ้างนะครับเขาก็จะบอกเป็นบล็อกในแกรมของเขานะครับลองดูเนี่ยครับเนี่ยเขาก็จะบอกขาไปนะครับเนี่ยผมรู้ได้ไงว่าขาไหนเป็นขาไหนเขานี้อย่างเงี้ยขา1เขาบอกให้กราวนะครับขา2เป็น VDD เราก็ต้องแปลหน่อยนะครับ Supply Voltage of the Control Section อะไรก็ว่าไปนะครับก็แปลไปก็ประมาณว่าเป็นไฟเข้าไฟเลี้ยงประมาณนี้นะครับฟีดแบ็กเนี่ยเขาบอก Control Input อะไรก็ว่าไปนะครับเราก็บอกว่ามันเป็นป้อนกลับนี่แหละเนี่ยตรง BR ก็บอกว่าBrown Out Protection Input นะครับอันนี้ก็จะขา BR นี่น่าจะเป็นขา Protection เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเราต่อ Connect เนี่ยครับถ้าเราต่อ Connect ลงกราวเนี่ยเราก็จะไม่ใช้งานนะครับขา BR เนี่ยก็จะมี2แบบแสดงว่ามี2แบบก็คือต่อแบบใช้งานกับต่อไม่ใช้งานนะครับถ้าต่อใช้งานใช้ยังไงก็ว่านไปนะครับก็กลับมาดูที่รูปคราวนี้ว่ารูปนี้เขาต่อใช้งานไหมงงหน่อยนะครับเนี่ยขา BR อยู่ตรงไหนเนี่ยขา BR เขาต่อลงลบเลยนะครับแสดงว่าไม่ใช้งานเขาต่อลงกราวไปไม่ใช้งานนะครับ
ประมาณนี้อันนี้รูปที่เขาให้มานะต่อมาเราก็มาศึกษาในส่วนของตรงนี้วงจรที่เขาให้มาตรงนี้เขาก็บอกว่าเป็นวงจรที่สามารถเทสได้นะครับเราจะเทสได้นะเนี่ยถ้าเราต่อไฟตามนี้ครับต่ออุปกรณ์ตามนี้ก็จะเป็นวงจรเทสของเขาถ้าใช้ออสซิลโสโคปจับก็น่าจะขึ้นสัญญาณแบบนี้นะครับมี R50 โอห์มต่อไฟ30โวลต์เข้าไปนะครับแล้วก็ BR เนี่ย BR ลงกล่าวก็คือไม่ใช้การตรวจจับนะครับส่วนฟีดแบ็กนะครับฟีดแบ็กเขาก็ป้อนไฟเข้าไปเลย3โวลต์นะครับให้3โวลต์เข้ามานะครับอันนี้14โวลต์แล้วก็ลงกล่าว IC ก็จะทำงานได้ครับถ้า IC ไม่เสียนะเพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะทดสอบ IC ตัวนี้ว่าเสียไม่เสียผมก็ต้องดึงออกมาแล้วก็ต่อวงจรตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นData Sheet เนี่ยจะมีประโยชน์นะครับหลายครั้งที่เราอยากจะเทสอุปกรณ์เทสวงจรเราก็มาดู Data Sheet เป็นหลักนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการเทสว่าถ้ามีแรงดันเข้ามาตรงเนี้ยจะเป็นยังไงนะครับการเทสโปรเทคนั่นแหละประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ OVP เทสโอเวอร์โวลเตจไหมหรือว่าเทสไฟเกินไฟต่ำอะไรก็ว่านไปนะครับนี่เป็นการเทสของเขานะครับก็เราก็ดูเนี่ย BR เขาไม่ตรวจจับแล้วเขาก็เทสยังไงเขานี้เนี่ยตรงอะไรก็ว่านไปนะครับประมาณนี้นะเราก็ไม่ได้ศึกษาในส่วนรายละเอียดมากมายนักนะครับด้วยหลักการเราก็มาดูหน้าแรกวงจรแรกนะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าขาไหนเป็นขาไหนนะถ้าดูตามรูปอันนี้ขานี้เป็นขาไฟเลี้ยงเข้ามา300โวลต์ครับตรงนี้ต้องได้ประมาณ310โวลต์320โวลต์นะจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องวัดก่อนจุดแรกนะจุดที่2นะครับเราก็ต้องวัด VDD เนี่ยมีไฟไหมถ้า IC ยังทำงานไม่ได้ VDD ก็อาจจะสวิงขึ้นสวิงลงนะครับหรือถ้าไม่มีเลยก็แสดงว่าไดโอดตัวนี้อาจจะมีปัญหาประมาณนี้ครับเราต้องวัดจุดนี้ก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราไปไล่วงจรดูนะครับถ้าเขียนให้ดีแล้วเนี่ยวงจรตัวนี้จะเป็นภาคจ่ายไฟแบบไฟแบ็กคอนเวอร์เตอร์นะครับเป็นไฟแบ็กคอนเวอร์เตอร์ซึ่งมีทรานซิสเตอร์อยู่1ตัวนะครับทรานซิสเตอร์อยู่1ตัวนะผมก็จะเขียนอย่างนี้อันนี้เป็นวงจรพื้นฐานของเขานะครับวงจรพื้นฐานนะไฟแบ็กคอนเวอร์เตอร์เอาง่ายๆแค่นี้ก่อนนะครับอันนี้ก็ลงกล่าวไปตรงนี้ก็เป็นสัญญาณพันนะสัญญาณพันประมาณนี้นะอันนี้เป็นไฟบวก300ถึง320โวลต์ DC แล้วก็ลบอยู่ตรงไหนลบก็เข้าตรงนี้แหละครับประมาณนี้นะเดี๋ยวจะงงกันประมาณนี้เลยนะถ้าอธิบายตามนี้ก็คือหลังจากที่ผ่านไดโอดบิดมาแล้วเนี่ยนะครับไดโอดบิดอยู่ตรงนี้นะผ่านมาแล้ว220โวลต์ AC นะครับผ่านมาปั๊บนี่ก็จะเป็นไฟ300โวลต์ไฟ300โวลต์ก็จะวิ่งเข้าที่สวิตชิ่งนะครับนี่คือสวิตชิ่งนะแล้วก็ผ่านทรานซิสเตอร์ถ้าเป็นวงจรนี้ก็ไม่ต่างกันแต่เขาอยู่ในรูปของ IC นะครับเราดูตรงนี้นะเป็นรูปของ IC ไอตัวทรานซิสเตอร์หรือว่ามอสเฟตเนี่ยจะอยู่ในขาเดนตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละแต่เขาเอาวงจรกำเนิดสัญญาณพันวงจรควบคุมอะไรต่างๆนี่จับยัดลงไปใน IC ตัวหนึ่งแต่ตัวนี้ไม่มีก็เลยมาเขียนเป็นวงจรพันตรงนี้ข้างนอกพันตรงนี้นะครับเป็นวงจรควบคุมแต่เนี่ยเขาสำเร็จรูปเขาก็จับยัดเข้าไปนะครับมันหลักการเนี่ยเราก็ต้องมองว่าไฟเข้าตรงไหนไฟออกตรงไหนนะครับอันนี้คือไฟเข้าตรงนี้เนี่ยทรานซิสเตอร์ตรงนี้ไฟออกด้านนี้นะครับพอตรงนี้ทำงานได้เสร็จนะครับก็จะมีแรงดันออกไปนะมีแรงดันออกไปอาจจะเป็นสมมุติเป็น16โวลต์ DC นะครับเขาก็จะป้อนกลับครับป้อนกลับเข้ามาถ้าตามหลักการเราก็จะเขียนประมาณอย่างนี้นะครับฟีดแบ็กป้อนกลับมาที่ไหนป้อนกลับมาที่เจ้าตัวขา B ตรงนี้นะครับฟีดแบ็กตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็จะเป็นซีเนอร์ก็ได้เป็นออปโตก็ได้เป็น PC 817ก็คือออปโตก็ได้นะครับหรือจะเป็น TL 431ก็ได้TL 431เป็นออปโตก็ได้ PC 817ก็ได้เป็นซีเนอร์ก็ได้เป็น ZD ก็ได้นะครับสรุปแล้วก็คือว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาจะล็อกค่าแรงดันตรงนี้ครับล็อกค่าแรงดันตรงนี้ถ้าค่าแรงดันตรงนี้ขยับมากขึ้นนะครับขยับหมายความว่าจะขึ้นหรือจะลงนี่ก็จะมีผลให้เจ้าตัวออปโต้ทำงานมากหรือน้อยนะครับออปโต้นี่ก็อาจจะมีปล่อยไฟเข้ามาสมมุติปล่อยไฟ12โวลต์เข้ามาตรงนี้นะครับ12โวลต์เวลาจุดออกเนี่ยเขาอาจจะออก0จนถึง5โวลต์ผมสมมุตินะตรงนี้ไฟเข้า0ถึง5โวลต์มาจากตรงนี้นะมาจาก16โวลต์นี่เขาก็ลดแรงดันลงมานะครับลดแรงดันผ่าน R ผ่าน I ลงมานะผมแค่สมมุตินะสมมุติว่าไฟเข้า
ไฟเข้า 2.5 โวลต์2.5 โวลต์ซึ่งมันเป็น 50% 50%ไฟออกตรงนี้ก็ออก 50% นะพูดง่ายๆเอาแค่นี้ไฟเข้า 50% ไฟออก 50% สมมุติแรงดันอาจจะเข้า 2.5 โวลต์ไฟตรงนี้ก็ออก 2.5 โวลต์ 2.5 โวลต์ตรงนี้ครับจะมีผลให้ทรานซิสเตอร์นี้ทำงานมากหรือน้อยถ้าเกิดไฟเข้าแค่25% ลดลงไปอีกนะครับก็อาจจะเป็น1โวลต์หน่อยๆ1โวลต์นะครับเป็น 25% 1 โวลต์1โวลต์นี่ใช่ละถ้า1โวลต์ทรานซิสเตอร์ก็ต้องทำงานน้อยลงครับตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบเป็น0 ถึง 100% ครับคราวนี้ถ้าตัวนี้เข้า 50% ตัวนี้ก็ทำงาน 50% เอาง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะครับให้เข้าใจแบบนี้แต่หลักการจริงๆอาจจะแตกต่างกันไปนะครับอาจจะต่างกันอย่างนี้นะถ้าไฟเข้า 25% ตัวนี้ก็ทำงาน 25% ถ้าไฟเข้า 100% ตัวนี้ก็ทำงาน 100% ประมาณนี้ครับอันนี้คือหลักการฟีดแบ็กของเขาแต่ในความเป็นจริงคราวนี้ถ้าไฟเข้ามากตัวนี้อาจจะทำงานน้อยถ้าไฟเข้าน้อยตัวนี้อาจจะทำงานมากอันนี้แล้วแต่วงจรเขาจะจัดวงจรมาแต่เวลาที่ผมชอบอธิบายผมจะบอกว่าเวลาที่มีฟีดแบ็กกลับมาเนี่ยเวลาที่เอาพุทมาด้านนี้นะครับตรงนี้ไฟเข้ามากเข้าน้อยจะมีผลกับทรานซิสเตอร์ตัวนี้อาจจะมีผลว่าทำงานมากหรือทำงานน้อยแต่เราไม่เจาะลงไปในรายละเอียดว่าเวลาเขาทำงานยังไงแต่ว่าให้ท่านผู้ฟังเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยตอนเนี้ยดูหลักการมันนะครับพิจารณาหลักการมันว่าโอเคถ้าไฟเข้าไฟก็ต้องออกไฟออกเนี่ยจะมีผลกับขาทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับว่าทำงานได้มากหรือน้อยเท่านั้นเองนะครับให้ดูหลักการตรงนี้แล้วเวลาซ่อมเราจะต้องมาดูว่ามีไฟไหมมีไฟเข้าตรงนี้ไหมแล้วฟีดแบ็กเข้าไหมนะครับซึ่งเราจะต้องวัดและตรวจสอบดูตรงนี้จะมีผลในส่วนตรงที่ว่าโอเคไฟออกนะไฟออกจริงๆออก16 โวลต์แต่ออกแค่5 โวลต์อย่างนี้ครับออกแค่5 โวลต์เราก็ต้องมาดูฟีดแบ็กแล้วว่าฟีดแบ็กเขาทำงานได้ไหมแต่ถามว่ามีพันมีอะไรมีนะครับเราจะเจอไฟสวิงอย่างเงี้ยไฟสวิงขึ้นสวิงลงอย่างนี้ครับสวิงไปสวิงมาถามว่าสวิงทำงานไหมสวิงทำงานแต่ว่าทำงานได้ไม่เต็มที่เสียจากตรงไหนเสียจากฟีดแบ็กหรือเสียจากระบบ IC ป้อนกลับเข้ามาตรงนี้เขาเรียกว่าฟีดแบ็กนะครับหรือไฟเกินครับคราวนี้จาก16 โวลต์เกินไปเป็น30 กว่าโวลต์อย่างนี้นะครับเราถามว่าสวิงทำงานไหมสวิงทำงานแต่ทำไมไฟเกินก็ต้องดูฟีดแบ็กครับเนี่ยเราก็ต้องไล่เป็นจุดไปโอเคนะครับคราวนี้เราก็มาลองตรวจสอบลองซ่อมกันดูครับสิ่งจุดที่ผมจะต้องหาคือ1จุดตรงนี้เลยไอ้ไฟ300 โวลต์เนี่ยเข้ามาไหมไฟ3 โวลต์เข้ามาไหมเข้ามาเสร็จแล้วออกมาที่ IC ตัวนี้ไหมถ้าไม่ออกมาระหว่างทางเขามีอะไรมี R มี L มีอะไรต่างๆนะครับไอ้ที่สังเกตตรงนี้ก็คือไฟ300 โวลต์ไฟ220 โวลต์เข้ามาด้านนี้นะครับเข้ามาปั๊บผ่านไดโอดด้านล่างนะผ่านไดโอดชุดนี้พอผ่านเสร็จมาเก็บที่ C ตัวนี้ได้300 โวลต์ครับจาก300 โวลต์นี่เขาจะวิ่งมาที่ IC ครับ IC ตัวนี้นะแต่ผ่านอะไรก่อนน่าจะผ่าน L ครับเนี่ย L ตัวนี้เป็นปัญหาหลักถ้า L ขาดก็จบประมาณนี้หรือถ้า L ขาดเพราะอะไรเพราะ IC ตัวนี้ระเบิดหรือช็อตก็จะอยู่หลักการเท่านี้ครับก็ถามว่าซ่อมยากไหมก็บางครั้งก็ยากบางครั้งก็ง่ายครับก็เราต้องตรวจไล่วงจรดูแต่หลักการจะประมาณนี้ครับคราวนี้เราก็มาลงมือปฏิบัติกันนะครับก็ด้านขวามือก็จะเป็นข้อมูลของ IC Viper 17นะครับลักษณะนี้เลยนะเรียงขาลักษณะนี้นะครับขา1เป็นขากราวนะครับเพราะฉะนั้นขากราวนี่เราก็วัดเทียบขากราวได้เลยนะครับขา2เป็น VDD นะครับขาที่สำคัญที่เราจะต้องวัดนะครับก็คือขาไฟเลี้ยงถามว่าสำคัญไหมยังไม่สำคัญเท่ากับขานี้ก่อนนะครับขานี้นะขาเลนเนี่ยจะต้องรับไฟมา300 โวลต์ครับจากไฟบวก300 โวลต์มาที่หม้อแปลงนะครับแล้วก็ออกจากหม้อแปลงแล้วเข้ามาที่ขาเดนแต่ว่าในวงจรจริงเนี่ยเขาก็จะผ่าน L ตัวหนึ่งเราก็ต้องลองไล่วงจรดูด้วยนะครับบางวงจรก็อาจจะมี L บางวงจรก็อาจจะตรงมาเลยนะครับแล้วก็เจ้า BR เนี่ยวงจรจริงๆอาจจะลงกราวไปนะครับหรืออาจจะไม่ลงกราวก็แล้วแต่เขาแล้วก็ตัวนี้ครับตัวนี้ไดโอดเนี่ยตัวนี้เป็นขดลวดขดที่2นะครับขดที่จะมาเลี้ยงไฟตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็ต้องไล่ดูไล่ไปไล่มานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องไล่ไฟเลี้ยงที่ขาเดนก่อนนะว่าขาเดนนี่ไฟเข้าไหมนะครับสำคัญจะอยู่ที่ขาเดนเพราะว่าตัว L เนี่ยอาจจะขาดนะครับอาจจะขาดนะถ้าขาดปั๊บเราเปลี่ยนเลยเราก็อาจจะไม่ได้ความรู้ครับเราอาจจะได้แค่โอเคซ่อมนะครับหลายคนเปลี่ยนเลยเสร็จจบไม่ได้ไล่ดูว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเราไล่ดูครับคราวนี้ก่อนกับหลังซ่อมแล้วก็
ก่อนจะเปลี่ยนอะไรต่างๆเราก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ว่าไฟเขามีเท่าไหร่ยังไงนะครับคราวนี้ไฟจะมา220โวลต์มาตรงนี้แล้วก็เข้ามาที่ไดโอดบิดนะครับไดโอดบิดก็จะประมาณ 3-4 ตัวนี้นะครับตรงนี้ก็ไม่อยากให้ทุกคนไปไล่วงจรว่ามันเข้ายังไงมันออกยังไงนะครับแต่ให้รู้ว่าโอเคไฟ220โวลต์ต้องผ่านฟิวผ่านอะไรมาปั๊บแล้วเราก็มาวัดที่ C 400โวลต์ตรงนี้เลย C 400โวลต์ตัวนี้ต้องมีไฟ300กว่าโวลต์ครับต้องมีไฟมา300กว่าโวลต์ถ้ามีก็แสดงว่าจบไดโอดใช้งานได้อะไรเท่านี้เองนะครับเราลองวัดดูนะก็จะลองวัดที่ C 400โวลต์ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะเปิดเลยนะครับเปิดแล้วนะ C 400โวลต์นี่จะมีไฟไหมลองดูครับเนี่ยมีไฟแล้วนะมีไฟอยู่ที่316โวลต์นะครับเนี่ยโอเคแค่นี้จบนะครับไดโอดทำงานได้ฟิวไม่ขาดฟิวไม่ขาดสายไฟเข้าอะไรต่างๆนานานะครับคราวนี้เมื่อไฟ300โวลต์400โวลต์ตรงนี้มาก็จะต้องเข้ามาตรงนี้นะครับขาเดนตรงเนี้ยต้องมาที่ไดโอดนะลองดูครับต้องมาที่ IC ตัวนี้เราเทียบไหนขากราวนะครับเราเทียบกราวตรงนี้ขากราวตรงนี้เปิดเลยเปิดแล้วก็ค่อยๆวัดไปค่อยๆเช็คไปทีละจุดนะครับปั๊บวัดไฟเลยนะปั๊บได้เท่าไหร่ครับได้60กว่าโวลต์เกิดอะไรขึ้นไฟ300โวลต์นะไฟ300โวลต์นี่ถ้าวัดจากใต้ปิ้นเนี่ยเราก็หาจุดวัดครับว่าบนปิ้นจะมีไหมมันก็จะอยู่จุดนี้เนี่ยไฟ317โวลต์320โวลต์เนี่ยอันนี้คือไฟ300โวลต์นะครับไฟ300โวลต์ต้องวิ่งมาที่คาปาซิเตอร์จากนั้นก็จะผ่านเจ้า L ตัวเนี้ยเนี่ยผ่าน L ตัวนี้ครับแล้วก็มาตรงนี้แสดงว่า L มีปัญหาเนี่ยครับนี่นะไฟมาไม่ถึงครับโอเคไฟเลี้ยงจุดนี้มาไม่ถึงนะ L ขาดประมาณนั้นแหละแล้วก็ไฟเลี้ยง VDD มีไหมนะครับอาจจะไม่มีด้วยเพราะอะไรเกิดขึ้นลองดูนะผมจะวัดที่ไฟเลี้ยง VDD ให้ดูก่อน VDD มีประมาณ2โวลต์ปิดก่อนนะครับก็เดี๋ยวเขียนรูปให้ดูก่อนนะเดี๋ยวเราดูนี่เลยตรงนี้ผมวัดได้ประมาณ5-60โวลต์ตรงนี้วัดได้ประมาณ2โวลต์ไฟ VDD นี่จะประมาณ14-16โวลต์ครับเกิดอะไรขึ้น VDD ทำไมไม่มีก็ตัวนี้ทำงานไม่ได้ครับไฟ300โวลต์นี่ถ้ามาแล้วทำงานแล้วครบกราวลงมาเนี่ยก็คือถ้าไฟไหลครบวงจรเนี่ยไอตัวเนี้ยขาเดินเนี่ยจะต้องครบกราวครับครบกราวใน IC ของเขานี่แหละเขาทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับเมื่อครบกราวเมื่อไหร่ไฟตรงนี้จะเกิดขึ้นครับก็จะเกิดอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆจาก 2.2 โวลต์เมื่อกี้ที่เราเห็นอาจจะกลายเป็น14โวลต์16โวลต์18โวลต์ก็ว่าไปครับตรงนี้ไม่แปลกครับ VDD ทำไมไม่มีหลายท่านอย่าเพิ่งไปสับสนว่า VDD เนี่ยต้องมีไม่มีครับเพราะว่าไอ้ขดนี้ขดที่2ขดนี้ต้องทำงานได้ก่อนหม้อแปลงขดนี้ต้องทำงานได้ก่อนเพราะฉะนั้นที่เราเจออยู่ตรงนี้ก็คือไฟ300โวลต์ไม่มีครับไม่มีแล้วเขาหายไปไหนคราวนี้เราวัดไฟที่คาปาซิเตอร์ก่อนนะว่ามีไฟค้างไหมไม่มีแล้วนะเรามาไล่กันดูครับคราวนี้ L ตัวนี้ครับปัญหาอยู่ L ตรงนี้เลย L ตัวนี้อยู่ตรงไหนเอ่ยเราก็ต้องไล่วงจรนี่ครับ L ตัวนี้นี่ L ตัวนี้ครับ L ตัวนี้ก็จะเข้ามาที่ IC นะครับเข้ามาที่ IC นะวัดไม่ได้คราวนี้เราวัดไม่เจอเราก็ขูดขาตรงนี้ดูครับขูดขาตรงนี้ดูเนี่ยเขาต่อตรงนี้เลยครับเขาต่อตรงนี้นะน่าจะ L ไปมีปัญหาเดี๋ยวผมเอา L ก่อนนะครับโอเคครับถอดออกมาเรียบร้อยนะครับเราก็จะเจอ L ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น L นะเหมือนตัวต้านทานนะครับแต่ว่าเขาก็จะเรารู้ไงว่าเป็น L เราก็ดูที่ตัวปิ้นเขาจะเขียนว่า L นะครับอย่างตัวนี้นะ L2 อันนี้น่าจะเป็น L1 นะครับแล้วก็ตัวเขาก็จะมีค่า L นะครับก็จะเขียนบอกอยู่ผมไม่แน่ใจว่าสีอะไรบ้างนะตัวนี้อาจจะเป็นสีน้ำตาลเขียวน้ำตาลหรือว่าแดงนะครับแล้วก็เงินนะโดยประมาณนี้เขาจะมีค่าของเขานะครับเท่าไหร่ก็ว่ากันนะL เนี่ยวัดยังไงคราวนี้ L นี่เราจะวัดด้วยมิเตอร์ธรรมดานี่ไม่ได้นะครับไม่ได้นะจะวัดได้แค่ว่าขาดหรือไม่ขาดแต่ L เขามีหน่วยเป็นเฮนรี่นะครับเป็นไมโครเฮนรี่มินิเฮนรี่นะครับเราก็ไม่รู้ว่าค่าเขาเท่าไหร่นะแต่ที่แน่ๆตัวนี้ก็คือวัดไม่ขึ้นนะครับวัดไม่ขึ้นนะก็
ก็คือขาดนั่นเองครับวัดไม่ขึ้นนะเนี่ยนี่คือ L ที่ขาดแล้วนะครับส่วนตัวนี้ครับตัวนี้ก็อยู่ในปิ้นของเขาขาดไหมเนี่ยครับถ้า L ที่ไม่ขาดนะใช้ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะเนี่ยนะครับก็คือเขาจะขึ้นประมาณ1 โอห์ม0 โอห์มประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวที่ผมซื้อมานะครับเนี่ยผมซื้อมาแต่น่าจะคนละค่าเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวนี้ใส่เข้าไปดูนะครับจะเป็นยังไงก็ต้องลองก่อนลองเสี่ยงดูก่อนนะครับลองไปอันนี้ก็ค่าประมาณ 2.2 นะเนี่ยครับได้ประมาณ12 โอห์มนะ เท่าไหร่ก็ว่ากันไปครับแต่ตัวนี้ขาดแน่นอนนะตัวที่มีปัญหาขาดนะครับเนี่ยตัวนี้ขาดนะอ้าวไม่ขาดแล้วมิเตอร์อาจจะจิ้มกันครับเนี่ยครับขาดนะ L นี้วัดไม่ยากครับแค่วัดว่าขาดไม่ขาดเท่านั้นแหละแต่ว่าได้ค่าไม่ได้ค่าตามของเขาเราไม่รู้ครับคราวนี้เราก็ต้องใช้เครื่องมิเตอร์วัด L ต่างหากนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ลองดูนะครับแต่คราวนี้มาเพิ่มความรู้กันหน่อยนะครับตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วนี่อาจจะทำงานได้ IC อาจจะไม่เสียครับหรือว่าใส่เข้าไปแล้วเพราะ IC เสีย L ก็เลยขาดด้วยก็เป็นไปได้ครับมี2 อย่างนะคราวนี้เรามาลองไล่วงจรกันครับหัดไล่วงจรกันหน่อยนะเราจะได้รู้ว่าเขาวงจรเข้ามาไงตัวนี้ครับนี่คือคู่ L นะตรงนี้เป็นไดโอด1 2 3นะครับแล้วก็ด้านหน้าจะเป็น4ตัวเอาง่ายๆนะครับตามหลักการเลยนะก็จะเป็นไดโอดบิตนะครับไดโอดบิตเขียนแบบเต็มๆให้ดูก่อนนะประมาณนี้นะผมก็ไล่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่หรอกไดโอดบิตนะครับเนี่ยประมาณนี้นะตรงนี้ก็จะเป็น220 โวลต์ AC นะครับ AC นะไฟกระแสสลับเข้ามาประมาณนี้นะจากนั้นเวลาออกนี่เขาก็จะออกผ่านจุดนี้นะครับจุดนี้นะแล้วก็จะส่วนมากก็จะมีคาปาซิเตอร์บวกกับลบนะครับบวกกับลบไปนะตรงนี้ก็จะเข้าไปที่หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงนะแล้วก็อันนี้บวกลบไปลงกล่าวประมาณนั้นแหละครับตรงนี้ก็จะมาที่ทรานซิสเตอร์นะครับถ้าเป็นไฟแบ็กคอนเวอร์เตอร์นะหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็น IC ก็แล้วแต่เป็น IC ก็ว่านไปนะครับหลักการก็จะคล้ายๆกันที่ผมเขียนไปนะครับแล้วคราวนี้ L ตัวนี้อยู่ตรงไหนคราวนี้เราก็ไล่วงจรเลยครับคราวนี้อันนี้คือหลักการจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับหลักการนะแล้วตัวจริงคราวนี้ตัวจริงไดโอดเขาไม่ได้เรียงสวยๆงามๆแบบนี้นะครับไม่ได้เรียง3 ตัว 4 ตัวให้มันสวยๆงามๆเราไม่สนนะครับเราก็มาดูที่วัดที่ C คาปาซิเตอร์ตัวนี้เลย C 450 โวลต์เนี่ยเรามาวัดตรงนี้เลยซึ่งขั้ว C 2 ตัวนี้ครับขั้วนี้นะเนี่ย C 2 ตัวนี้ครับเนี่ยขั้วนี้นะขั้วในบวกขั้วในลบขั้วลบอยู่ตรงนี้ขั้วบวกอยู่ตรงนี้ก็เริ่มเลยครับเนี่ยไดโอดก็แสดงว่าเราก็เขียนตัดตอนเลยผมก็เขียนลักษณะนี้เลยเป็นไดโอดบิตนะเขียนอย่างนี้เลยนะครับไฟเข้า220 โวลต์ AC ไฟออกบวกลบเขาก็ต่อลบของเขาอยู่แล้วเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเอาเป็นบวกนะบวกก็คือขั้วนี้แหละเขาผ่านมาที่ L ครับมาที่ C ก่อนนะนี่คือคาปาซิเตอร์นี่ครับ C แล้วก็เขียนอย่างนี้แหละครับขั้ว C นะขั้วบวกมีขั้วลบอยู่ตรงนี้ขั้วลบจะเห็นว่ามี2 ตัวนะมี2 ตัวคือต่อกันเพราะอันนี้คือคาปาซิเตอร์นะนี่คือคาปาซิเตอร์อีกอันนึงต่ออะไรอีกนึงต่อ L ครับL เราก็เขียนสัญลักษณ์อย่างนี้L ออกจาก L เป็นอะไรออกจาก L ก็เข้า L ตรงนี้เข้า L ออก L แล้วมาคาปาซิเตอร์อีกอันนึงลักษณะนี้ครับลบเขาต่อถึงกันนะเนี่ยลบเขาต่อถึงกันปื๊ดมาอย่างนี้เป็นกราวเป็นหน้าบ้านไปบวกลบจากนี้ครับจากนี้วิ่งมาที่ไหนคราวนี้วิ่งมาตัวหนึ่งวิ่งมาหม้อแปลงครับเนี่ยหม้อแปลงเนี่ยลักษณะคาปาซิเตอร์ขั้วบวกก็วิ่งเข้าที่หม้อแปลงจากหม้อแปลงก็ต้องออกมาที่ IC หรือว่าทรานซิสเตอร์วิ่งเข้าที่หม้อแปลงครับผมก็วิ่งเข้าที่หม้อแปลงปึ๊ดหม้อแปลงนี่จะต้องออกจากหม้อแปลงมาเข้ามาที่ IC ครับนี่ใช่หม้อแปลงไหมขั้วนี้อันนี้คือหม้อแปลงนะเราก็วัดครับคันนี้อันนี้ขั้วหม้อแปลงนะเขาจะต่อขั้วไหนเนี่ยครับเขาต่อขั้วนี้ไม่ต่อเขาต่อขั้วเดียวครับต่อขั้วนี้ครับวิ่งออกมาที่ IC นี่ครับที่ IC วิ่งมาที่ IC ก็ต่อมาเป็น IC นะครับ
ขาไหนล่ะเราก็ว่าไป IC ขาไหนเอ่ยก็ต้องดูรูปนะ IC ขานี้1 2 3 4 5 6 7 8ขา6กับขา8 1 2 3 4 5 6 7 87กับ87กับ8ครับประมาณนี้ก็จบแล้วนะครับ เราก็เขียนวงจรได้นะประมาณนี้วงจรเขาอยู่อย่างนี้ครับประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นหม้อแปลงตัวหนึ่งก็เท่านี้ครับคราวนี้ไฟ L ตรงนี้หายครับพอหายเสร็จก็เลยเกิดการตีกลับก็คือไฟหายนั่นแหละประมาณนี้ก็เลยได้แค่ประมาณ5-60 โวลต์วัดในวงจรก็เป็นประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวใส่ L ตัวนี้ดูนะครับใส่ทดลองดูนะค่อยไปหาค่าของเขานะครับโอเคครับต่อเรียบร้อยนะยังไม่ทดลองว่าได้หรือไม่ได้นะครับก็มาไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ลองเสียบปลั๊กถ้าเกิด IC ระเบิดก็จะได้อัดคลิปไปด้วยนะครับตอนที่เขาระเบิดนะตรงนี้เป็นเอาต์พุตนะครับเอาต์พุตเขาจะออกที่5 โวลต์ตรงนี้นะ5 โวลต์นะครับผมก็ขี้เกียจใช้มิเตอร์วัดนะครับก็จะใช้หลอดไฟเล็กๆหลอดนี้นะครับหลอดนี้นะลองดูนะครับจะได้ไหม5 โวลต์เลยนะครับต่อเลยนะถ้าได้ก็ได้ไปด้วยกันนะครับถ้าหลอดไฟสว่างก็โอเคครับถ้าไม่สว่างก็ต้องเปลี่ยน IC แล้วครับคราวนี้ก็มาพิจารณา IC นะครับ IC อาจจะมีปัญหานะก็ขอให้ติดนะครับก็ใส่เข้าไปเราก็ต่อผ่านปลั๊กกันระเบิดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตุ้มตามขึ้นมาปลั๊กกันระเบิดก็จะช่วยเซฟได้อีกชั้นหนึ่งนะครับเปิดปั๊บหลอดไฟติดโอเคนะครับเปิดปั๊บหลอดไฟติดก็ต้องวัดแรงดันด้วยแหละเพราะว่ามีแรงดันเกินไหมนะครับแต่ยังไม่เห็นว่าเขาใช้ไฟจากตรงไหนเขาใช้อะไรเป็นตัวดึงไฟลงนะครับน่าจะเป็นซีเนอร์ไดโอดอยู่ตรงนี้นะครับลุ้นไปกันครับจะได้ไม่ได้นะเปิดเลยนะครับอาจจะICระเบิดตุ้งเลยก็ได้3 2 1ติดแล้วเรียบร้อยครับติดแล้วนะไปพร้อมกันเลยนะก็โอเคใช้งานได้นะครับก็เดี๋ยวเราวัดดูคราวนี้ไฟออกเท่าไหร่นะครับไฟตรงนี้จะออกเท่าไหร่ไฟเอาพุทนะกราวอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาพุทอยู่ตรงนี้นี่ออก 4.7 โวลต์นะครับก็จะตกหน่อยๆเพราะว่าหลอดไฟนะครับดึงไว้นะครับ 4.7 โวลต์น่าจะได้อยู่มั้งแล้วไฟเข้าเท่าไหร่ครับคราวนี้ลองดูครับไฟเข้าตรงนี้เมื่อกี้อยู่ที่300 กว่าโวลต์313ตกลงแล้วนิดๆหน่อยๆนะครับตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับคราวนี้ก็ได้313เข้า313ออก313ประมาณนี้นะครับ VDD ครับที่ได้อยู่ 2.2 โวลต์จะได้เท่าไหร่คราวนี้ได้ไหมมาต่อกันนะครับหลังจากที่เปลี่ยน IC ไปนะครับสรุปแล้ว IC ช็อตครับตัวเดิมไม่เสียนะครับผมซื้อมา2 ตัวคราวนี้พอซื้อมา2 ตัวเสร็จนะครับผมก็ทำการวัดเหมือนเดิมนะปรากฏว่าผมย้อนดูคลิปนะผมวัดขา1ตรงกราวตรงนี้ซึ่งขา1เป็นกราวอยู่แล้วนะครับแล้วก็วัดเทียบกับขา7ขา8นะครับแตะปั๊บหลอดไฟหายทันทีเลยนะครับดับเลยแสดงว่าช็อตเลยครับพอซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับก็วัดไปเรื่อยนะครับวัดเหมือนเดิมนะพอวัดเสร็จแตะเหมือนเดิมครับดับปุ๊บวัดไม่ได้ครับตัวนี้ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายวัดไม่ได้นะถ้าวัดแล้วแตะเราก็ช็อตเลยนะครับช็อตนี่เขาช็อตขา1กับขา2นะครับช็อตขา VDD ช็อตข้างในเขาเรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะเราจะวัดได้เฉพาะขา1เทียบกับทุกขาตรงนี้ได้เลยนะครับแต่วัดขา7ขา8ไม่ได้วัดไฟเข้าไม่ได้นะครับลองดูนะ3 2 1ไฟมีมาปกตินะครับผมจะวัดนะคราวนี้วัดเพื่อเก็บเป็นข้อมูลไว้นะครับไฟเข้านะครับไฟเข้า300 กว่าโวลต์นะครับแต่ตรงนี้ไม่ได้นะแต่แล้วดับเลยแต่แล้วหลอดจะดับเลยเพราะว่าช็อตเลยนะครับแต่ตรงไฟเข้าได้วัดหลัง L นี้ไม่ได้นะครับวัดตรงไฟเข้านี้ไม่ได้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะอาจจะเป็นเพราะ L ค่าไม่ตรงหรือเปล่านะอาจจะเป็นไม่ได้ครับ VDD ไฟเลี้ยงครับไฟเลี้ยงประมาณ25 โวลต์สูงเหมือนกันนะแล้วก็ขาที่3ครับ 0.4 แล้วก็ขาที่
0.4 ประมาณ 0.4-0.5 เป็นฟีดแบ็กนะน่าจะฟีดแบ็กนะครับแล้วก็ขานี้ครับเราวัดไว้ก่อนนะขานี้0 โวลต์ครับโอเคขานี้แตะไม่ได้นะก็ปกติทำงานเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับอันนี้10 130โอเคก็ไฟออกอยู่ที่ประมาณสัก5 โวลต์ได้ครับประมาณ4 โวลต์กว่า5 โวลต์นะดับนึกว่าดับอีกแล้ว4.7โอเคใช้งานได้นะครับก็ต้องส่งคืนนะก็ทำเรียบร้อยนะครับเป็นข้อเตือนใจนะครับปกติก็น่าจะวัดได้นะอาจจะเป็นเพราะว่า L ค่า L ไม่ตรงนะครับเดี๋ยวผมก็จะหาค่า L ที่ตรงแล้วก็ประกอบนะครับแล้วก็จะลองวัดอีกรอบหนึ่งนะถ้าวัดแล้วยังเป็นอยู่แสดงว่าวัดไม่ได้นะครับก็โอเคครับ